ที่ปล่อยเช่าตัวเองเพื่อไม่ทำอะไรเลย Imagine being paid to do nothing. Meet Shoji Morimoto. 何もしないことはもともと得意だったので。สร้างรายได้หลักล้านบาท 友達の目だったり、あと全然関係ない他人の目も気になりました。 ปั่นคนเดียวเลย ปกติวันที่ไม่ออกมาเจอลูกค้าเลยเขาทำอะไร เขาก็บอกว่านั่งเหม่อค่ะ ตอนนี้มิ้นอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่นเนี่ยประเทศนี้เป็นประเทศที่คนทำงานหนักมาก มีคนถึง 200 คนต่อปีเสียชีวิตจากการทำงานหนักนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมินจะพาไปเจอกับชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีความสามารถในการไม่ทำอะไรเลย และให้บริการปล่อยเช่าตัวเองเพื่อไม่ทำอะไร จนสร้างรายได้หลักล้านบาทเลยค่ะ Imagine being paid to do nothing. Meet Shoji Morimoto. มิ้นอยากเช่าเขาไปส่งมิ้นที่สนามบินแล้วก็โบกมือบายบาย เขาก็ตอบว่าไม่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำอะไรมากเกินไปสำหรับเขามั้งคะ มินก็เลยลองใหม่งั้นขอเช่าเธอมาเดินสวนสาธารณะเป็นเพื่อนได้ไหม แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เขาก็เลยตอบว่าโอเค เดี๋ยวจะออกไปเจอกับเขาที่สวนสาธารณะค่ะ แต่ว่าติดปัญหาอยู่หน่อยนึงคือฝนตกหนักทุกวันเลยช่วงนี้เนื่องจากว่าไต้ฝุ่นกำลังเข้านะคะ And millions of people in southern Japan have been told to leave their homes as Typhoon Nanmado made landfall on Sunday. เมื่อกี้เนี่ยโทรหาประกันการเดินทางสุดที่รักชับของมินเนี่ยว่า ถ้าไต้ฝุ่นเข้าหนักๆจะทำยังไง เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดภัยธรรมชาติขึ้นอย่างแผ่นดินไหวหรือว่าไต้ฝุ่นเข้าหนักจนกระทั่งเครื่องบินบินไม่ได้หรือสนามบินปิดหรือเครื่องบินขัดข้องเนี่ยเขาก็จะต่อประกันการเดินทางให้7 วันฟรีคุ้มครองต่อได้เลยอัตโนมัติโดยไม่ต้องเสียเงินนะคะคอยรู้สึกอุ่นใจหน่อยมีอะไรก็สามารถโทรหาชับได้ตลอด24 ชั่วโมงเหมือนเดิมก็เป็นว่าเดี๋ยวเราเตรียมร่มออกไปเจอกับคุณโชจิโมริโมโตะชายที่ปล่อยเช่าตัวเองเพื่อไม่ทำอะไรกันเลยค่ะคอนนิจิวะ こんにちは。 คุณเป็นใครมาจากไหนคะ 出身は日本の兵庫県です。職業はレンタル何もしない人です。いやそんななんか主にこれがとか何かいろいろ他のことも会社員だったりとかやってみたけども向いていなかったので自分は何かするのが向いていないなと思って逆に何もしないのが向いてるのではないかということでちょっと何もしない自分を貸し出すというサービスを実験的に始めてみました。そのエッセンスを取り入れたことをやれば、何かやっぱり話題になるんじゃないかという気持ちはありました。何もしないことはもともと得意だったので得意になったというか自分の得意なことがすごく毎日活かせているなと思っています。4年ほどでやってます。4年ほど。無職とほとんど無職に近い状態が結構ありました。その時は周りの目、もちろん親の目だったりとか友達の目だったりあと全然関係ない他人の目も気になりました。そんなにそれを整理できたかどうかよくわからないですけどね。なんとなく時間が経って自分でもどうやってそういう気持ちを一つのジャンルではないんですけどもいろんな本を読み漁って小説だったり哲学書だったりとかあとビジネス本もあったかもしれないですけどもいろんな本を読んで
その考えを割と自分に都合よく取り入れて、それが自分の場合には良かったのかなと思っています。1件の依頼につき1万円交通費をいただいていて、1日だいたい依頼の数としては3件とか、あと書籍が本が4冊出ててとか、ドラマ化していたりとか、いろんな番組に出演したりとか、そういう外部からのギャラ報酬も発生してっていうのを考えて、なんかその辺から想像していただいたらいいかなと。そうですよね自分のスタンスとしては、お金はそんなに重視はしていなくて、お金はたまたま収入はあるんですけども、初期この活動を始めた当初は依頼料1万円っていうのをもらっていなくて、交通費だけいただいて、交通費とその依頼の現場でかかる食事代とか生きていけるということに理論上なるから、一人で行きづらい場所、お店だったりとか場所についてきてほしいっていう依頼が、なんか悩み事とか思ってることとかがあるって人に話したいけど、友達や家族に言うとなんか心配させてしまったりとか、暗い気持ちに、重い気持ちにさせてしまったりするし、余計なアドバイスをされるのも嫌だし、これだけはいやもちろん何かする、例えば引っ越しを手伝って冷蔵庫を一緒に運ぶとか、そういうものは絶対に受けないです。最初は家族、主に親ですね。親がすごく心配をしていて、そんなよくわからない仕事をして大丈夫かと心配はしていって、ちょっと怒っていたんですけども、今となっては本になったり新聞に取り上げられたりとか、自分の親の世代が信頼しているメディアにも取り上げられたりもしたので、なんかちゃんと頑張っているんだなというような目で見てもらっています。先日パスポートを取得したので、海外からでもご依頼お待ちしています。โอเคได้ก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวไปปั่นเรือเป็ดปั่นเรือเป็ดนี่ถือว่าทำอะไรไหม乗るだけなら大丈夫です。漕いだりできないです。โอเคตอนนี้เรากำลังเดินหาบ่อน้ำนะคะเพื่อจะไปปั่นเป็ดกันค่ะแล้วก็คุยกับเขาเหมือนกันว่าแล้วปกติวันที่ไม่ออกมาเจอลูกค้าเลยเขาทำอะไรเขาก็บอกว่าเขานั่งเหม่อค่ะเนี่ยไปปั่นไปก็ต้องเป็นคนปั่นนี่เขาบอกเขาไม่ปั่นบอกโอเคได้เลยจนtired now ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะคะปั่นคนเดียวเลยเดี๋ยวเรากลับเขาปักกันค่ะเขาเหนื่อยแต่นี่คือคนปั่น
กันเนี่ยนะคะก็คือศาสตร์แห่งการไม่ทำอะไรเลย ซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่มินว่าจริงๆแล้วอะยากมากนะยิ่งในสังคมปัจจุบันที่ทุกคนรู้สึกว่าเราต้องออกไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรเนาะสำหรับเขาเองนะคะซึ่งโตมาในสังคมที่เขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างมันวุ่นวายคือทุกคนต้องทำงานหนักเนี่ยการที่เขาทำได้แบบนี้นะก็ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะมินว่าการไม่ทำอะไรจริงๆแล้วอะมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกนะฝึกที่จะไม่ทำอะไร เพราะว่าการไม่ทำอะไรอ่ะมันว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงดีกับเราแล้วก็ดีกับคนรอบข้างแล้วมันก็คงมีคุณค่าในตัวของมันเองนั่นแหละซึ่งมินเองก็คงพูดไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เหมือนกันค่ะแต่ก็บอกเต็งไว้ว่าเราจะฝึกแล้วก็ให้เขาเป็นไอดอลค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะค่าใช้จ่ายวันนี้คือ 11,140 นะก็เป็นค่าเช่าเขานะคะกับบริการไม่ทำอะไรเลย แต่ก็นี่ก็คือค่าเดินทางค่ะอันนี้ก็ตัวกระสันหนักครั้งหน้าจะพาไปเจอกับอะไรก็รอติดตามค่ะ